ปาดเกือบทอเฮียเกือบราคาเฮียบนแนมหลังเลยนะสบายดีเนาะทุกคนมาพบกับพ่ออีกแล้วอยู่ในซ่องทรายน้อยแท็กเตอร์เนาะมื้อนี้งานหน้มื้อนี้งานหน้าแบบดุดให้หน้าเห็ดเป็นทางซอยเข่าหน้าทุกคนแบบเห็ดทางซอยเมื่อคืนนี่ฝนตกดินพอดีไทยม่วนเลยฝนตกตอนตี 4ตอน4 โมงเช้าเนี่ยดินพอดีไทยม่วนเลยเนาะดินบกแข็งแล้วก็บ่เป็นขี้ฝุ่นอีกพอดีเปียกๆเลยแล้วก็ให้พอเรา610 2 เผาเป็นคันดันดินขึ้นโอ้มือนี้งานแบบเห็ดสบายนะคนเพราะว่าดินมันอ่อนดินพอดีเลยนะ2 คันนี่แมนเห็ดขู่กันมาดีเนาะปอด2 พี่น้องเผาเดียวกับ2 เผานี่กับเผาเดียวออกจากงานป่ามากอะมักเข่างานนาเนาะคนเพราะว่าเข่างานป่าไป20 กว่ามือนักก็ออกมาได้2 มือมาลงงานนามือเดียวมือนี้เนาะมือแรกมันยังใส่พัน3มาอยู่เนี่ยไถแล้วไถไว้ทุกคนไถแล้วไว้ก็มาดันสอยกัน12 โมงครึ่งนะครับมาเบิ่งเขาเดียวเลยคนเขาเดียวดันก้อนตัวเสียงลั่นกับพงเลยเสียงโคตรดังเลยคราวเดียวสำหรับ2 เผาแมนเทโบคน2 เผาเทโบคันนั้น6610 เทโบเป็นดินเปียกเนาะดันมันก็อยากนักเนี่ยแต่ว่าเวลาไถนี่โอ้ไถขัดขนาดเลยดินเปียกเลยดินมันสุ่มๆฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ห้อยแห้งเติบแล้วคนตอนไก่สีแจ้งตอนตี 4เมืองควันเขาก็บรรยากาศดีๆมื้อนี้บรรยากาศกับโบแดดเนาะมีปกคลุมไปเบิดอากาศดีเหมือนหนาวบ่ฮ้อนสำหรับเนาะหลายคนที่ถามเข้ามาว่าเผาเดียวกับ2 เผาแบบตัวใดเหตุงานไวกว่ากันเนาะมันก็ขึ้นตามสภาพการเนาะทุกคนนี่คือมาเบิ่งแบบงานหน้าเนี่ยนี่เนาะแบบเผาเดียวดันดินนี่มันสิแบบ
มันอยากไวกว่าเนาะเพราะว่าเผาเดียวใส่ปั๊มเฮ็ดเลยปั๊มเฮ็ดแล้วมันจะเฮ็ดให้ไวกว่าแห้งกว่าสำหรับเขางานป่ามันสองเผาแบบสีแห้งกว่าเนาะดันต้นไม้ดันยังนี่แบบสองเผาไปกว่าเรื่องการทำงานของอันปอดโค้งศูนย์เผาเดียวนะคนนี่เบิ่งดันดินนี่ดันดินเปียกอย่างนักเลยเราคนกลุ่มๆเบิ่งว่านักทำไรดันดินขึ้นคันแดนเห็ดเป็นหนทางซอยไปหน้าเบิ่งเผาเดียวคนถ้าเผาเดียวก็พอแล้วเริ่มเร่งเครื่องแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงเลยหิวเข่าซูเปอร์พันหิวเข่าแล้วก็เลยบอกว่าให้ดันให้นี่ให้มันแล้วก่อนดันขึ้นคันให้มันแล้วแล้วก็สิพากันหยุดพักผ่อนกินเข่ากัน
ลากขี้เพื่องออกเพื่อให้แบบมันดุดสบายเนาะเสร็จปาดเกือบทอเฮียเกือบราคาเฮียบนแนมหลังเลยนะปล่อยไหลดินมาใส่ข้างหน้าเนาะให้เป็นทางเพราะได้แบบว่าให้รถไถเที่ยวได้ลงได้เที่ยวได้เวลายามมาหน้าอะไรก็ยามมันแก่เข่าแก่ยังมันก็สิสบายเนาะถ้าแบบว่าเป็นหนทางตามแดนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดฝั่งนี้จะเป็นปอท6.02เพาเนาะคนก็ได้ไหลดินนะไหลดินให้หน้าเนาะแผ่นเพียงไหลขึ้นคัน